อยู่แต่ว่าเมื่อมีเช้าเคสเห็นคำถามเยอะ ค่ะ มาก ใช่ คำถาม สวัสดี เย ทุ อะ ก เลย ท่านนะคะวันนี้เริ่มไลฟ์แล้วนะคะ อาทิตย์ที่อะไร22 เดือน 5นะคะ วันนี้หมออยู่กับพี่อ้ออยู่กับแพทนะคะ ก็เอ่อเริ่มคำถามเลยละกัน เดี๋ยวระหว่างที่เดี๋ยวบางทีหมออาจจะต้องบอกบางท่านก่อนว่าคุยนาทีที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะรบกวนแพทหรือพี่อ้ออ่านนี้ให้ก่อนขออนุญาตเริ่มจากคุณวันดีก่อนละกันนะคะรบกวนแพทหรือพี่อ้ออ่านให้หน่อยค่ะเดี๋ยว พี่อ้อพี่อ้ออ่านก่อน พี่อ้อหรือแพทก็ได้ช่วย ได้ค่ะเดี๋ยวอ่านให้ค่ะ อันนี้คุณวันดีถามมานะคะ ว่าสามีเป็นชาวอเมริกันอายุ83เป็นโรคไตตอนนี้หมอให้เตรียมทำเส้นเลือดเพื่อการฟอกเลือดค่าไตตอนนี้เหลืออยู่10โพแทสเซียมอยู่ในระดับพอดี BUN ได้73แต่ตอนนี้ไอออนต่ำมากเลยต้องไปให้ธาตุเหล็กก็ไม่ดีขึ้นอยากทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุใด มันมีเสียงสะท้อนของใคร แบบ ได้ยินเสียงสะท้อนไหมคะเคียตินิน 5.49 ไม่เป็นเบาหวาน ค่ะ ค่ะ ก็ท่านนี้มีจดหมายด้วยค่ะพี่อ้อ มีบอกว่ามีจดหมายเห็นไหมคะขึ้นไปซะหน่อย อ๋อ บอกว่าคุณหมอให้เตรียมไปทำเส้นที่ข้อมือแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปทำแล้วก็อยากจะชะลอไตเสื่อมไปก่อนค่ะ แล้วก็ถามมาประมาณสัก5 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือข้อ 1จะทำยังไงให้ค่าไตดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 2ก็คือมียาอะไรหรือไม่ที่ทำ มียาอะไรไหม ทำงานของไต ที่ ดี ทำให้ ขึ้น ค่าไตดีขึ้น ข้อ 3ที่ทำยังไงให้น้ำหนักขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อ 4ก็คือว่าจะไปทำเส้นที่ข้อมือเลยดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็สุดท้ายถามว่าพยายามจะดูเรื่องอาหารนะคะ หมอตอบทีละข้อแล้วกันนะคะ เวลาเราจะทำให้ค่าการทำงานของไตดีขึ้นอันนี้คุณหมอแนะนำไปทำเส้นเลือดเพื่อรับการฟอกเลือดไตแล้วก็แปลความว่าน่าจะเป็นไตระยะท้ายแล้วนะคะ ก็โดยไตระยะท้ายค่ะ การที่ว่าจะต้องทำให้ค่าไตดีขึ้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นไตระยะท้ายหรือเป็นไตระยะต้นค่ะ การที่จะทำให้ค่าไตดีขึ้นหรือชะลอไตเสื่อมเนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือดูก่อนว่าปัจจัยเสี่ยงของท่านนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างท่านนี้นะคะ ถามมาว่าคุณสามีเป็นไตระยะท้ายนะคะทำยังไงก็ดูก่อนนะคะ มีความดันไหมมีเบาหวานไหมนะคะ ถ้ามีความดันก็จดความดันทุกวันนะคะ ดูว่าความดันคุมได้ดีหรือยังนะคะหลีกเลี่ยงยาสมุนไพรอาหารเสริมยาบำรุงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่ะท่านนี้บอกว่าน้ำหนักเริ่มลดจริงๆน้ำหนักไม่อยากให้ลดด้วยซ้ำในไตระยะท้ายจริงเจอบ่อยที่ไตระยะท้ายแล้วก็กังวลว่าเดี๋ยวจะต้องฟอกเลือดเนี่ยค่ะแล้วก็พยายามคุมอาหารอย่างดีเลยคุมแบบว่าเยอะที่สุดแล้วกลายเป็นว่ายิ่งคุมแล้วน้ำหนักยิ่งลดนะคะ ก็เลยนั่นขออนุญาตถามแพทย์หน่อยละกันค่ะว่าไตระยะท้ายเนี่ยค่ะทำยังไงดีในกรณีที่ผู้ป่วยของเราน้ำหนักลดอะค่ะค่ะก็ในระยะท้ายอะค่ะคือหลายๆคนเนี่ยก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องแบบคุมอาหารเยอะๆหน่อยเพราะไม่อยากล้างไตแล้วตัวแรกที่ทุกคนจะแบบไปโฟกัสกับมันก็คือโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์ก็คือพยายามทานตัวนี้ลดลงแต่ว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้ทานแค่เนื้อสัตว์ลดลงกลายเป็นว่าทานทุกอย่างน้อยลงไปด้วยไม่กล้ากินเยอะกลัวว่ากินมันมีเสียงสะท้อนจากตรงไหนปะคะมันเสียงสะท้อนที่ฉันได้ยินมันดังมากเลยดังหรือหมอฝั่งพี่อ้อมไหมคะหมอโอเคพี่อ้อปิดแล้วค่ะเอาแพทลองพูดดีค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพูดต่อก็คือหลายๆคนก็จะคือโฟกัสที่โปรตีนเป็นหลักๆเนาะก็คือทานโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์น้อยลงแต่ว่าไม่ได้ทานแค่เนื้อสัตว์น้อยลงอย่างเดียวกลายเป็นว่าทานทุกอย่างน้อยลงไปด้วยนะคะจริงๆมันไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่าพอเราระยะท้ายๆพอเราต้องทานเนื้อสัตว์น้อยลงไปแล้วว่าพลังงานที่เราได้จากตรงนั้นมันก็จะแค่นิดเดียวลงไปด้วยฉะนั้นเราต้องทานในหมวดหมู่อย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นก็จะเหลือหมวดหมู่ที่เป็นข้าวแป้งกับไขมันที่ต้องทานมากขึ้นนะคะทีนี้ข้าวแป้งเนี่ย
ถ้าสมมติว่าทานมากจนเกินไปก็จะมีปัญหากับไตรกลีเซอไรด์คุมน้ำตาลไม่ได้หรือว่าข้าวแป้งบางชนิดก็ยังมีโปรตีนติดอยู่ฉะนั้นกลุ่มข้าวแป้งก็จะต้องทานให้เหมาะสมโดยทั่วไปอะค่ะน้ำหนักเฉลี่ยของคนไทยนะข้าวแป้งต่อ1มื้อเนี่ยก็จะประมาณ3ทัพพีนี่แหละถ้าเกิดว่าจะต้องการคุมโปรตีนจัดๆก็ไปเน้นบริโภคการทานข้าวแป้งปลอดโปรตีนได้อย่างเช่นเส้นวุ้นเส้นเซี่ยงไฮ้อะไรพวกนั้นในการแบบทำเป็นเมนูในแต่ละวันได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลัวมากไม่กล้าแม้กระทั่งแบบทำอาหารผัดทอดก็จะไปเน้นแบบนึ่งต้มอะไรอย่างเดียวทำให้พลังงานตรงนั้นน่ะได้น้อยไปพลังงานจากน้ำมันก็จริงๆเป็นตัวช่วยที่ดีมากให้คนไข้ไตในระยะท้ายๆเนี่ยไม่ขาดพลังงานและสารอาหารนะคะคือสามารถทานแบบอาหารผัดทอดได้แต่ว่าเราต้องเลือกน้ำมันที่คุณภาพดีหน่อยจะเป็นน้ำมันพืชตัวไหนก็ได้ยกเว้นตระกูลปาล์มมะพร้าวเนาะจะเป็นถ้าจะให้ดีหน่อยก็จะเป็นกลุ่มทานตะวันลำข้าวน้ำมันมะกอกอะไรพวกนั้นนะคะได้หมดเลยเอามาผัดทอดให้คนไข้ไตในระยะท้ายๆทานได้ค่ะมีเสียงสะท้อนจริงๆไม่แน่ใจของพี่อ้อหรือว่าแพทมีเปิดอะไรไว้2เครื่องไหมคะไม่ค่ะไม่มีเนาะค่ะหรือหมอก็ไม่รู้นะแต่ว่าสะท้อนกันต่อไปแล้วกันนะคะพวกเราไปต่อ พี่อ้อคะอาทิตย์ที่แล้วหมอรักค่ะพี่อ้อว่าไงคะอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์นะคะจากประสบการณ์เนี่ยเวลาที่คนไข้ระยะท้ายๆเนี่ยคนไข้จะเบื่ออาหารจากที่มันมีค่าของเสียสูงมันทำให้คนไข้ไม่อยากกินอาหารแล้วมันก็จะมีทำให้น้ำหนักตัวลดลงพอน้ำหนักตัวลดลงเรื่อยๆเนี่ยค่าเกลือแร่ต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปก็เหมือนอย่างที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือค่าโพแทสเซียมสูงพอโพแทสเซียมสูงแล้วก็วิธีการแก้ไขถ้าเกิดว่ามันมีภาวะอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นภาวะน้ำเกินความเป็นกรดเป็นด่างมันยิ่งมันสูงขึ้นยิ่งมันมีภาวะความเป็นกรดมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดเพื่อที่จะปรับภาวะสมให้ร่างกายมันมีความสมดุลไม่อย่างนั้นกล้ามเนื้อมันก็จะสลายไปเรื่อยๆจากภาวะของเสียที่เพิ่มขึ้นภาวะความเป็นกรดที่มันเพิ่มขึ้นแต่อย่างในกรณีเคสเนี้ย GFR น้อยกว่า10น้ำหนักตัวก็ลดลงเรื่อยๆๆๆแล้วก็มันก็มีภาวะอย่างอื่นเพิ่มขึ้นการคุมอาหารอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องฟอกเลือดมันก็เป็นทางออกที่ดีถามว่าทำแล้วมันจะมีผลเสียอะไรไหมอย่างเช่นในกรณีเคสของคุณวันดีเนี่ยคุณหมอให้เตรียมเส้นเลือดที่แขนไว้ก็แสดงว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยมันจะแยกมันอาการมันอาจจะค่อนข้างที่จะไปในทางทิศทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเตรียมเส้นเลือดนะคะเตรียมเส้นเลือดแล้วก็เรามีการบริหารเส้นเลือดเพื่อให้เกิดความพร้อมในการใช้งานถึงแม้ว่าเราจะเตรียมแล้วเรายังไม่ใช้งานก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็มีเอาไว้เมื่อมีความจำเป็นที่จะใช้เมื่อไหร่ก็สามารถที่จะใช้ได้ทันทีอันนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะถามว่าในเรื่องคุมอาหารก็เป็นอย่างที่แพตตี้อธิบายให้ฟังค่ะใช่ค่ะหรือว่าบางคนที่อย่างเริ่มเบื่ออาหารอย่างที่พี่อ้อบอกอะค่ะก็อาจจะต้องแบบแบ่งเป็นมื้อย่อยๆในการทานมากขึ้นคือไม่จำเป็นต้องทานแบบ3มื้อเช้ากลางวันเย็นละอาจจะต้องมีมื้อว่างเช้าว่างบ่ายหรือถ้าทานอาหารปกติได้น้อยจริงๆอาจจะต้องมองเป็นอาหารทางการแพทย์ที่เป็นสูตรเฉพาะของโรคไตระยะท้ายๆเข้ามาเสริมจริงๆอาจจะต้องใช้ตัวช่วยหลายๆอย่างนะคะถ้าทานไม่ได้จริงคุณหมอหนิงไม่ได้ยินไม่มีเสียงนะโอเคพูดใหม่นะคะมีเสียงสะท้อนค่ะปรับปรุงอยู่แต่ว่ายังได้แค่นี้อยู่นะคะไปต่อเส้นเทียมกับเส้นแท้ต่างกันยังไงคะพี่อ้อค่ะเส้นเทียมกับเส้นแท้ต่างกันยังไงก็คือเส้นเทียมเนี่ยอาจจะเป็นพวกสายเหมือนกับเป็นสายโพลีเอทิลีนหรือเหมือนสายพลาสติกนะคะที่เอามาเชื่อมต่อระหว่างเส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงใช้ในกรณีที่คุณหมอเขาศัลยกรรมเส้นเลือดเนี่ยประเมินดูแล้วว่าเส้นเลือดจริงเนี่ยมันอาจจะมีขนาดเล็กแล้วก็มีความที่พอต่อไปแล้วอาจจะไม่เส้นมันไม่โตก็อาจจะต้องใช้เส้นเลือดเทียมซึ่งถามว่าการใช้งานเหมือนกันไหมการใช้งานเหมือนกันแต่การดูแลเนี่ยเส้นแท้ก็จะดีกว่าเส้นเทียมค่ะในเรื่องของอายุการใช้งานค่ะแต่ว่าการใช้งานไม่ได้ต่างกันเลยค่ะคุณ
คุณหมอไม่ได้ให้เลือกนะคะ ว่าแบบจะเลือกแท้หรือจะเลือกเป็นผู้ประเมินให้เองค่ะว่าท่านเหมาะสมกรณีไหนมากกว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะใช้เส้นเลือดตัวเองคือเส้นเลือดแท้ได้ก็มักจะแนะนำใช้เส้นเลือดแท้ก่อนนะคะยกเว้นถ้าเกิดประเมินแล้วคิดว่าโอกาสที่เส้นเลือดแท้จะใช้ไม่ได้ค่ะถึงจะแนะนำทำเส้นเลือดเทียมนะคะท่านนี้ค่ะบอกว่ามีปัสสาวะนะคะมีกลิ่นนะคะเป็นโรคคล้ายๆสารเคมีหรือเปล่าคะไตเสื่อมระยะ 3B จริงๆบอกยากนะคะคือปัสสาวะเองเนี่ยจะมีกลิ่นของปัสสาวะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนึงที่จะต้องคอยระวังก็คือมีการติดเชื้อในปัสสาวะในปัสสาวะของเราหรือว่าทางเดินปัสสาวะหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจอันนี้ต้องไปตรวจนะคะว่ามีการติดเชื้อด้วยหรือเปล่าท่านเดิมนะคะบอกว่าอะไรเอ่ยปัสสาวะมีกลิ่น GFR ประมาณ 41%เนี่ยค่ะหมอบอกให้ไม่ได้นะคะควรถ้าไม่แน่ใจก็คือต้องไปตรวจค่ะแล้วท่านนี้นะคะคุณชดาพรถามว่าตรวจค่าไตค่ะควรจะตรวจกี่เดือนอันนี้บอกยากนะคะขึ้นกับว่าหลายอย่างเลยถ้าไตแบบเป็นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอาจจะนานเลยบางเคสหมอนัด3 เดือน 4 เดือนนัดกันทีครึ่งปีเลยแต่ว่าไตระยะท้ายๆที่แบบว่าเราชะลอกันเหมือนกับว่าท้ายๆขนาดยิ่งท้ายลงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสที่หมอจะนัดเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งไตระยะสุดท้ายไตระยะ5เนี่ยค่ะบางทีก็เจอหน้าหมอทุกเดือนเลยนะคะแล้วก็ไปท่านต่อไปนะคะคุณไปท่านนี้คุณสมภพถามว่าเจี๊ยบอายุ57 ปีนะคะครั้งที่แล้วปิดครั้งที่แล้ว GFR 99นะคะตรวจล่าสุด GFR 92ยังอยู่ในเกณฑ์ดีหรือเปล่าก็ตอบว่าดีดีอยากจะบอกว่าดีมากๆนะคะแต่ส่วนใหญ่เราจะดูคีโตนินขึ้นกับดูคีโตนินคู่กับ GFR นะคะเคตินิน 0.8 แต่ว่าเห็นข้างบนด้วยอะค่ะ ที่บอกว่าไตเสื่อมระยะที่ 1กินไข่ขาววันละ3 ฟองได้ทุกวันหรือเปล่าจริงๆไข่ขาวไม่ใช่สะท้อนเยอะเนาะแพทได้ยินค่ะมาจากแพทหรือเปล่าเนี่ยตอนหมอพูดสะท้อนปะคะตอนหมอพูดสะท้อนไหมคะหมอรอดไปหมอแต่เสียงไม่ชัดหรือเปล่าเดี๋ยวหมองั้นหมอไปเคสนี้ก่อนคุณค่ะเดี๋ยวขอพูดต่อนิดนึงนะคะคือเมื่อกี้ที่บอกว่ากินเป็นไตระยะทานไข่ขาวเพื่อที่จะบำรุงไตค่ะคือจริงๆไข่ขาวเนี่ยพยายามจะบอกทุกคนว่าไม่ใช่อาหาร สะท้อนเยอะค่ะตอนเยอะโอเคเดี๋ยวหมอไปก่อนโอเคงั้นหมอพูดแทนแพทย์แล้วกันนะคะเมื่อกี้ก่อนจริงๆไตระยะ 1กับไข่ขาว3 ฟองไข่ขาว3 ฟองเนี่ยจริงๆก็ทานได้แต่ว่าเขาเรียกว่าจริงๆทานคือทานเหมือนเป็นอาหารนะทานได้ไม่ได้จะห้ามอะไรแต่ไม่ได้หวังว่าการทานไข่ขาวไปเรื่อยๆไข่ขาวเยอะๆแล้วเข้าใจว่าไข่ขาวเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นโปรตีนอันนึงที่ดีเลยแหละนะคะไข่ขาวไม่มีไขมันเลยไข่ขาวไม่มีฟอสฟอรัสเลยอะไรเงี้ยค่ะโซเดียมก็แทบจะน้อยมากๆนะคะไข่ขาวเป็นโปรตีนที่ดีอันนึงแต่ว่าไม่ได้หวังว่าการทานไข่ขาวไปเรื่อยๆอย่างเดียวแล้วจะทำให้ไตของท่านดีขึ้นจากการทานไข่ขาวแค่อย่างเดียวนะคะความหมายของหมอคือว่าท่านสามารถจะเลือกทานอาหารได้หลากหลายนี่หมอก็ มาช้าแต่มีเห็นไหมคะทานได้หลายอย่างกุ้งก็ได้ทานไก่ก็ได้ไม่ต้องอยู่กับไข่ขาวนะคะนี่ปลาทูก็ทานได้เต้าหู้ก็ทานได้นะคะทานได้หลากหลายนะคะไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่กับไข่ขาวอย่างเดียวเพราะบางท่านจะเข้าใจว่าขอวัตถุดิบที่แบบดีที่สุดในโลกเลยแล้วกันเดี๋ยวจะทำให้แบบไตแบบยอมทานอะไรก็ได้ขอให้ไตดีซะอย่างเดียวอย่างนั้นค่ะแต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวนที่เราต้องทานนะคะชนิดเนี่ยมันก็มีผลแต่ว่ายังไงก็เราต้องควบคุมปริมาณอาหารให้อยู่ในปริมาณที่นักกำหนดอาหารกำหนดที่แพทย์กำหนดเอาไว้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของคนไข้ด้วยค่ะกลับมาแล้วสะท้อนไหมคะไม่ค่อยค่ะก็ไม่ต้องพูดยาวกว่านี้
โอเค หมอแพทย์จะพูดอะไรไข่ขาวต่อไหมคะ หรือว่าจะไปเคสอื่นเลย อ๋อเปล่าค่ะ คือคนชอบเข้าใจผิดว่าไข่ขาวมันคืออาหารที่บำรุงไต คือพอเป็นโรคไตเราต้องกินไข่ขาวเพื่อที่จะบำรุงไต คือมันไม่ใช่นะคะ คือไข่ขาวคือโปรตีนชนิดหนึ่งเนี่ยแหละ เหมือนกับโปรตีนที่เราเจอในหมูในไก่ในปลาเลย ฉะนั้นการกินไข่ขาวก็เหมือนกับการกินเนื้อสัตว์ชนิดอื่น แล้วก็ให้โปรตีนเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะไตในระยะไหนๆ ถ้าเกิดว่าทานแหล่งโปรตีนที่มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวหรืออะไรก็ตาม มันก็เป็นการเพิ่มของเสียให้ไตได้เช่นกัน โดยเฉพาะในระยะแรกๆ ถ้าสมมติว่าหรือระยะไหนก็ตาม ถ้าทานเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้ดีอยู่แล้ว หมูปลาไข่ไก่เนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเพิ่มเป็นไข่ขาวเข้าไปอีก มันก็เป็นการเพิ่มปริมาณโปรตีนเกินความจำเป็น ซึ่งก็จะไปเพิ่มภาระให้ไตเราเหมือนกัน อันนี้ก็จะไม่ใช่การบำรุงไตเลยเป็นการเพิ่มภาระนะคะ หรือถ้าไม่กินเลยก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ก็ต้องกินต่อให้เป็นในระยะท้ายๆก็ยังจำเป็นต้องกิน แต่ถูกจำกัดปริมาณลงแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่คนก็จะจำไว้ว่ามีไข่กับปลาที่จะต้องบำรุงไตแต่จริงๆมันเป็นเราต้องกินให้ได้กินได้ทุกชนิดแต่ขึ้นอยู่กับปริมาณเหมือนอย่างที่แพตตี้อธิบายให้ฟังอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวท่านนี้นะคะ น่าจะถามครั้งที่แล้วหมอตอบไม่ได้นะคะ ให้พี่อ้อช่วยตอบ บัตร30 บาทใช้สิทธิ์ฟอกไตได้ไหมครับ คุณหมอได้ค่ะ ตอนนี้ตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ รัฐบาลประกาศนะคะ สามารถที่จะฟอกไตได้ แต่คุณต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลของรัฐก่อนนะคะ เพื่อที่ให้คุณหมอเขาตรวจร่างกายแล้ววินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายจำเป็นต้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม แล้วก็จะสมัครลงในโปรแกรมของของรัฐบาลที่จะใช้สิทธิการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมพอหลังจากสิทธิ์คุณขึ้นในระบบฐานข้อมูลของรัฐบาลแล้วอะค่ะคุณสามารถจะไปฟอกไตที่ไหนก็ได้ที่เข้าร่วมกับโครงการสปสช.ที่อยู่ใกล้บ้านคุณนะคะ อันนี้ขอให้สอบถามกับโรงพยาบาลของรัฐที่คุณรักษาอยู่ค่ะพี่อ้อคะแล้วอันนี้น่าจะใกล้เคียงกันทำเส้นฟอกเลือดค่ะมีค่าใช้จ่ายประมาณกี่บาทคะขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เขาไปทำโรงพยาบาลนะคะถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยอย่างที่ในกรณีที่เราพูดกันในตอนต้นๆถ้าเป็นเส้นเลือดแท้เนี่ยเส้นเลือดของคนไข้เองราคาก็ไม่แพงนะคะตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปในโรงพยาบาลของรัฐแต่ถ้าเป็นเส้นเลือดเทียมเราต้องใช้เส้นเลือดที่มันเป็นผลิตพิเศษนะคะอันนี้ก็จะราคาแพงนะคะแต่ถ้าในสิทธิ์30 บาทก็สามารถที่จะเบิกจ่ายกับภาครัฐบาลได้ค่ะก็ขอให้ติดต่อสอบถามกับโรงพยาบาลของรัฐที่คุณรักษาอยู่ค่ะโอเคค่ะอันนี้ขออนุญาตถามแพทต่อนะคะแพทคะกรดยูริกสูงกินไก่ได้ปะคะกินได้ค่ะ กินได้ค่ะ จริงๆเนี่ยในการศึกษาในระยะหลังๆนะคะ คือสัตว์ปีกเนี่ยมีผลกับค่ายูริกน้อยกว่ากลุ่มพวกเนื้อแดงด้วยซ้ำนะคะ คือถามว่าทานไก่ทานได้ไหมทานได้ แต่ว่าก็ต้องอยู่กับปริมาณเหมือนกัน เพราะว่าไก่ก็คือนับเป็นโปรตีน คือเนื้อสัตว์ทุกชนิดอะค่ะคือเขาจะมียูริกอยู่แล้วพูดง่ายๆคือกินหมูก็ได้กินไก่ก็ได้เหมือนกันแต่กินเนื้อแดงในการศึกษาระยะหลังๆเนี่ยคือมีผลกับค่ายูริกมากกว่าไก่อีกฉะนั้นก็จริงๆแพทย์อาจจะให้ทานได้แต่ก็คือให้ทานเนื้อสัตว์ให้หลากหลายแต่จะให้แบบเลี่ยงกลุ่มเพื่อเนื้อแดงเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าอีกพวกเครื่องในที่ไปประชุมวิชาการล่าสุดเนี่ยก็พวกเนื้อแดงเนี่ยจะมีค่ายูริกค่อนข้างสูงนะคะเนาะพี่อ้อในการศึกษาหลังๆเนาะใช่ค่ะก็จะแนะนำให้กินโปรตีนที่เป็นสีขาวอย่างเช่นไข่ปลาไก่กินได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหมอไม่รู้จะเลือกในตอบตรงไหนก่อนเลยสมัยก่อนเราแบบค่อนข้างที่จะยึดติดกับแบบพอเกาก็นึกถึงไก่เนาะแต่ว่าหลังๆการศึกษามันไม่ใช่แล้วพวกสัตว์ปีกต่างๆเมื่อก่อนเราจะห้ามไม่ให้กินไก่กับหน่อไม้บินมาเลยแต่เสียงมันก็ยังก้องอยู่เลยนะคะพี่อ้อลองหูฟังไหมคะลองถอดแล้วก็ไม่
เสียงก็ยัง หมอจะไปต่อนะคะ คุณโอ้อันนี้ดังเลยค่ะอันนี้ดังกล้องเลยโอเคเราก็ไลฟ์ไปลองไปนะคะ ขออภัยหมอไปถามนะคะ คุณกัญญานะคะ บอกว่าส่งผลเลือดมาให้นะคะ ว่าจะเจาะเลือดเนี่ยค่ะ แล้วก็ถามว่าข้างล่างคืออะไรข้างล่างแถวล่างนะคะเครตินีน BUN บอกว่าเครตินีนอันนี้ก็คือค่าการตายนะคะ GFR คือเปอร์เซ็นต์ตายนะคะสงสัยคำว่าเครตินินเคอะไรมาอันนี้ก็คือคล้ายๆกับค่า GFR นะคะดูเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตนะคะ ว่าเท่าไหร่ก็อันนี้ประมาณ95ก็ถือว่าดีมากๆนะคะจบหรืออินเทอร์เน็ตที่ของหมอไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันแพทกับพี่อ้อยได้ยินหมอคะหรือไม่ได้ยินแล้ว ได้ยินแต่ ได้ยินค่ะ แพทกับพี่อ้อยได้ยินหมอไหมคะ ได้ยิน ทำหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะได้ยิน วันนี้อุปสรรคเยอะไม่เป็นไร คุณหมอนะหาเรื่องทุกวันเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเขาทำไอ้นี่ไงเขากำลังก่อสร้างแล้วห้องตรวจหมอน่ะปงทั้งวันเลยแล้วเราก็ไม่กล้าไลฟ์ตรงนั้น เราก็ต้องถามว่าให้มานั่งตรงไหนอันนี้หมอก็เปลี่ยนห้องใหม่ทุกอาทิตย์เลยค่ะเขาให้ไปตรงไหนก็ไปเลยค่ะ ไปคุณบันเทิงต่อนะคะ ทุกคนรบกวนพี่อ้อหรือแพทอ่านให้หน่อยค่ะ คุณบันเทิงเดี๋ยวนะคะ หมอส่ง อายุ ตัวยิ้มไปให้อ่ะค่ะ ค่าไตอายุ56ค่าไต46น่าจะเป็น GFR นะคะ กินสับปะรดทุกวันเป็นอะไรไหมโพแทสเซียม3.9ไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรในแง่อาจจะแบบโพแทสเซียมกลางๆนะ แต่ว่าทานสับปะรดทุกวันถ้าทานมากก็อาจจะมีผลกับยูริกน้ำตาลได้เหมือนกันนะคะ ถ้าทานมากๆนะสับปะรดเป็นผลไม้ให้น้ำตาล ยูริคุณบันเทิงบอกมาว่าประมาณ 6.1 ที่เห็นในใบแลบนะคะยูริก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ก็น่าจะกินได้แต่กลัวเรื่องของน้ำตาลมากกว่าค่ะ โอเคค่ะไปท่านต่อไปนะคะ คุณสังทองค่ะรบกวนอ่านให้หน่อยนะคะ อายุ67ค่ะ ค่าไต58น่าจะ GFR นะคะบอกมีคนบอกว่าให้ลดผักถามว่าควรอยู่ ถามว่าค่าควรอยู่ที่เท่าไหร่จริงๆไม่ต้องลดผักนะคะ แต่ว่าคิดว่าเดานะ คือพอตรวจค่าไตออกมาค่ะ จะมีการตรวจค่าแร่ธาตุต่างๆด้วย ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณหมอพูดถึงผักแปลว่าคนไข้อาจจะมีปัญหากับค่าโพแทสเซียม เนื่องจากโพแทสเซียมจะเจอเยอะในผักผลไม้ ถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมตอนนั้นของคนไข้สูง อาจจะต้องเลี่ยงผักบางชนิดนะคะ โดยเฉพาะผักสีเข้มๆสีจัดๆหรือว่าเป็นพืชหัวหรือว่าเป็นดอกๆช่อๆพวกนี้โพแทสเซียมจะสูง แต่ไม่ได้หมายความว่าทานผักอะไรไม่ได้เลยคือทานได้แล้วก็ไปเน้นทานตัวที่โพแทสเซียมต่ำส่วนใหญ่จะเป็นผักใบที่มันสีขาวๆจืดๆเนาะกะหล่ำปีผักกาดขาวบวกฟักแตงกวา ถ้าเป็นไปได้คุณอยากให้คุณสังทองเอาค่าโพแทสเซียมมาให้เราดูด้วยค่ะ เอาผลเลือด เรา มา จะ ให้ ต ดู อบใช่ค่ะจะตอบได้ชัดเจนมากกว่า เพราะว่ามีค่า GFR อย่างเดียวเราจะตอบอะไรแทบไม่ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อ ไปไหนต่อดีท่านนี้ก็ได้ค่ะ โอเคขออนุญาตให้พี่อ้อตอบให้หน่อยค่ะคุณสมจิตนะคะบอกว่าเป็นไตระยะ3ค่ะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ เป็นไตระยะ3ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าคุณสมจิตว่าเป็นไตเกิดจากอะไรเกิดจากเบาหวานความดันเราก็ไปรักษาโรคที่เป็นโรคพื้นฐานหรือโรคตั้งต้นของเราถ้าเป็นโรคความดันก็ต้องคุมความดันให้ได้นะคะคุมความดันก็จะคุมยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีเบาหวานร่วมด้วยก็อยู่ที่ประมาณ140-80แต่ถ้ามีเบาหวานร่วมด้วยก็ให้อยู่ความดันอยู่ที่ประมาณ130-80นะคะคุมความดันก็ทานยาให้ตรงเวลาแล้วก็ลดเรื่องอาหารเค็มส่วนถ้าเป็นเบาหวานก็คุมน้ำตาลให้ได้ค่ะแล้วก็ข้อสำคัญที่เพิ่มมาอีกสำหรับคนที่เป็นเบาหวานโรคไตหรือว่ามีโรคไตก็คือคุมเรื่องเนื้อสัตว์เหมือนอย่างที่เราแพตตี้ได้อธิบายให้ฟังในทุกๆอาทิตย์ค่ะค่ะระยะ3นี่มีข้อคำนึงยังไงบ้างเกี่ยวกับการทานอาหารไหมคะแพทย์ก็อาจจะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของ แร่ธาตุบางตัวที่จะสูงนะคะก็มักจะเจอก็คือโซเดียมก็อาจจะสูงได้ถ้าทานอาหารเค็มรสจัดอาหารหมักดองแปรรูปเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ฟอสฟอรัสก็เริ่มมีได้เหมือนกันก็จะเป็นกลุ่มอาหารแปรรูปเป็นส่วนใหญ่ค่ะพวกไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงพวกนี้จะน่ากลัวกว่าแบบกลุ่มธัญพืชถั่วซะอีกในฟอสฟอรัสนะคะหรือว่าแบบชอบทานเป็นนมหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โพแทสเซียมก็จะเจอได้เหมือนกันก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยค่ะแล้วก็พอเข้าเริ่มระยะ3อะค่ะหลายๆคนอาจจะชอบน้ำหนักตัวเริ่มลดเพราะว่าจะเริ่มคุมอาหารเนื่องจากมีค่าของเสียค่าแร่ธาตุมันผิดปกติก็จะเริ่มกลัวไม่กล้ากินอะไรน้ำหนักก็จะเริ่มลงแล้วกลายเป็นว่าค่าของเสียก็ขึ้นเนื่องจากกล้ามเนื้อมันถูกสลายออกมาเหมือนกันฉะนั้นต้องทานอาหารให้ครบถ้วนเหมือนกันค่ะค่ะส่วนใหญ่หมออยากให้ดูก่อนว่าเป็น 3A หรือว่าเป็น 3B ส่วนใหญ่ 3A เนี่ยแถวๆเกาะแถวๆเกิน50อย่างเงี้ยความสบายใจในเรื่องไตยังค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็การปรับสมดุลเกลือแร่มักจะยังไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าเป็น 3B เนี่ยก็เกือบแถวๆ30อย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าความแตกต่างกันระหว่าง3เนี่ย3เป็นระยะไตที่กว้างมากนะคะก็ค่อยๆดูแต่สุดท้ายก็จะต้องมาดูเกลือแร่อย่างที่แพทย์บอกนะคะ2ตัวที่สำคัญก็คือโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสจริงก็สำคัญทุกตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เขาบอกว่าคนไทยกินเค็มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่คนที่เป็นความดันมันก็จะทำให้โรคมันมีความก้าวหน้าไปมากขึ้นแค่กินส้มตำปูปลาร้าจานเดียวก็เท่ากับว่าเกินโซเดียมเกินไปทั้งวันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เราต้องพยายามฝึกพวกเรากันเองนะคะว่าให้กินเค็มให้น้อยลงนะคะเพราะตอนนี้อาหารส่วนใหญ่บ้านเราเค็มแล้วก็หวานซึ่งเราจะได้ทั้งเค็มและหวานโดยไม่จำเป็นนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวหมอไปเคสต่อไปนะคะคุณกลอยอยู่ใน LINE Official นะคะโอเคท่านนี้บอกว่า GFR 19นะคะGFR 39บอกว่าทานงาขาวได้ปะคะ GFR 19 ตอนแรก28อยู่28ทานงาดำทานงาขาวได้ไหมคะ GFR 28ทานงาขาวทานได้ค่ะคือจริงๆเรื่องของงาเนี่ยอาจจะต้องไปดูที่ค่าแร่ธาตุฟอสฟอรัสหน่อยนะคะคือแต่ถ้าถามว่าทานได้ไหมทานได้เพราะว่าจริงๆแล้วคืองาเนี่ยไม่มีใครทานเป็นแบบถ้วยๆอยู่แล้วนะคะคิดว่าแค่เอามาโรยในข้าวหรือแบบโรยในกับข้าวถ้าแค่นั้นอ่ะไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าต่อให้เป็นธัญพืชแต่ว่าการดูดซึมของเขาก็ไม่ได้ดูดซึมได้แบบ100%ขนาดนั้นแพทย์ก็จะให้ทานได้ค่ะโอเคท่านนี้ถามว่ายาความดันที่ท่านนี้ถามมาหมอแปลมาเป็นภาษายาสามัญเลยแล้วกันนะแอมโลเดปีเนี่ยค่ะทานได้ไหมมีผลอะไรกับไตไหมเป็นตัวหนึ่งที่ผู้ป่วยไตสามารถทานได้แล้วกันนะคะยาความดันตัวนี้ค่ะก็อันนี้ทานตามที่คุณหมอแนะนำนะคะท่านต่อไปอุ้ยนี่เป็นชื่อภาษาจีนอ่านไม่ออกอ่ะ ตอบเลยแล้วกันคุณอะไรนาที28โอเคถามว่าอะไรเนาะโอ้ถามว่าถามนานละถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ 3A พัฒนาเป็นไตระยะ2ได้ไหมครับก็จริง 3A กับ2เนี่ยอยู่หายใจลดต้นคอกันเลย 3A ไม่รู้ว่า 3A นี่อยู่ตรงไหนสมมุติ 3A นี่อยู่แถว 3A ต้นถ้า8 ถ้า9อะไรเงี้ย58 จริงๆก็เพื่อนเดียวก็2แล้วแบบยังคิดไม่ทำอะไรเลย2แล้วแต่ว่าอยากให้เรียนรู้ในการแบบว่าทำให้มันนิ่งแบบนิ่งจริงมากกว่าซึ่งก็จะเป็นความรู้อย่างที่พวกเราเล่ากันไปเรื่อยๆแล้วกันเนี่ยค่ะคุมอาหารเค็มคุมสัดส่วนอาหารคุมความดันคุมเบาหวานหลีกเลี่ยงยาสมุนไพรอะไรประมาณนี้ค่ะหลีกเลี่ยงสมุนไพรอาหารเสริมค่ะก็มีโอกาสที่จะกลับไปเป็น2ก็ได้นะคะถ้าเกิดดูแลตัวเองดีๆใช่ท่านนี้คุณสมฤดีนาที29คุณสมฤดีถามว่าสวัสดีค่ะคุณหมออันนี้ 3A เหมือนกันนะคะอายุ54ปีไตระยะ 3A มีเบาหวานไทรอยด์มะเร็งแล้วก็รักษาหมดแล้วนะคะต้องดูแลอย่างไรนะคะคุณหมอบอกว่าโปรตีนรั่วเยอะแล้วก็เบาหวานนี่เป็นมาประมาณ20ปีตอนนี้น้ำตาลได้170ค่ะก็จริงๆโปรตีนรั่วเนี่ยก็จริงๆเป็นเบาหวานหลักๆเลยก็คือคุมเบาหวานให้ดีนะคะ
คนจะชอบแบบว่าดูน้ำตาลเนี่ยค่ะน้ำตาล170น้ำตาล100เท่าไหร่200เท่าไหร่ตัวที่เราจะดูมากกว่าคือน้ำตาลสะสมนะคะแล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆนะคะบางท่านจะแบบว่าอยากจะให้แบบใจร้อนๆเนาะใจร้อนเนาะเหมือนกับว่ากังวลเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็พอรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานแล้วพอตกใจไตก็แย่แล้วก็มีโปรตีนในปัสสาวะอีกแล้วก็หมอบอกว่างั้นคุมเบาหวานดีๆแล้วกันอดเลยจัดหนักอดเลยอะไรเงี้ยมีหลายท่านทำอดอาหารพยายามทานน้อยสุดแล้วปรากฏว่ามีวินัยซะงั้นอีกก็ยาเบาหวานก็ทานอีกอย่างเงี้ยต้องระวังน้ำตาลต่ำนะคะก็ใจเย็นโดยส่วนใหญ่เบาหวานเนี่ยหมอก็จะมักจะแนะนำให้ท่านทราบก่อนว่าอาหารกลุ่มที่เป็นควรจะจำกัดเนี่ยคืออะไรหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดปริมาณนะคะการจัดหนักเลยทีเดียวก็ต้องระวังว่าจะมีเรื่องของน้ำตาลต่ำหรือไม่นะคะซึ่งอาการน้ำตาลต่ำเนี่ยเป็นอันนึงที่ซีเรียสได้เหมือนกันย่อมีอะไรเสริมไหมคะ อย่างของคุณสมฤดีเนี่ยอย่างเคสเนี้ยเป็นเบาหวานมา20 ปีแล้วก็เริ่มมีภาวะแทรกซ้อนถ้าดูแล้วเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนที่เส้นเลือดแล้วค่ะถึงมีโปรตีนรั่วเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นของกับคุณสมฤดีเนี่ยอยากให้คุมเบาหวานให้ได้เบาหวาน170เนี่ยมันยังบอกอะไรไม่ได้แต่อย่างที่คุณหมอบอกให้ดูน้ำตาลสะสมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเจาะน้ำตาลเพื่อที่ประเมินว่าอยากให้น้ำตาลมันนิ่งอยู่ประมาณสัก120อะค่ะอยู่ประมาณเนี้ยประมาณ120ถึง150เพื่อที่จะไม่ให้ระดับน้ำตาลมันสวิงแล้วมันจะมีภาวะแทรกซ้อนกับหลอดเลือดหรือว่าเส้นเลือดเล็กๆที่มันจะทำให้อาการของโรคไตยิ่งแย่ลงนะคะข้อสำคัญคือคุมน้ำตาลให้ได้ค่ะถ้าเสริมเพิ่มคะเพิ่มอีกนิดนึงเน้นออกกำลังกายด้วยค่ะเน้นออกกำลังกายคนที่เป็นเบาหวานก็ออกกำลังกายได้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยเนี่ยมักจะขาดการออกกำลังกายเพราะการออกกำลังกายมันจะช่วยเอาน้ำตาลในเลือดเนี่ยเอามาใช้เป็นพลังงานและระดับน้ำตาลมันก็จะลดลงค่ะโอเคค่ะค่ะก็คุมเบาหวานให้ได้ทีเนี้ยต้องหาสาเหตุว่าน้ำตาลที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยสูงมาจากอะไรถ้ามาจากอาหารก็แน่นอนเป็นกลุ่มของข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตมาจากกลุ่มไหนมาจากกลุ่มข้าวแป้งที่เราทานทั่วไปข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวต้มหรือพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นตระกูลพวกเส้นที่เราชอบทานเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นขนมจีนอะไรทุกอย่างอันนี้เป็นน้ำตาลหมดเลยนะคะแล้วก็หรือว่าบางคนชอบทานตระกูลพวกเผือกมันแฮลข้าวโพดอะไรพวกนี้ก็นับเป็นแป้งนะไม่นับเป็นผักอันนี้ก็บางทีก็ทานแบบเยอะไม่รู้ตัวไม่คิดว่ามีผลกับน้ำตาลฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนแบบนึ่งกินแบบเป็นจานๆเลยอันนี้ก็มีผลกับน้ำตาลเหมือนกันหรือว่าบางคนก็คือชอบผลไม้มากทานผลไม้เยอะปริมาณเยอะอันนี้ก็ทำให้น้ำตาลไม่ลงเหมือนกันแล้วก็ตัวสำคัญอันสุดท้ายก็คือทุกอย่างที่ใส่น้ำตาลทรายไม่ว่าจะเป็นขนมของหวานเครื่องดื่มน้ำผลไม้อะไรทุกอย่างอันนี้ตัวร้ายคุมยากที่สุดเลยกับระดับน้ำตาลในเลือดคือต้องหาว่าไอ้ที่พูดไป5อย่างเนี่ยของตัวเองทานอันไหนเยอะก็ไปคุมที่อันนั้นนะคะจะได้คุมเบาหวานได้นะแพตตี้ข้าวโพด1 ฝักเนี่ยเท่ากับข้าวกี่ช้อนโต๊ะข้าวกี่ทัพพีนะ2ข้าวโพด2ค่ะข้าวโพดเหลืองๆที่เราซื้อกันกินอยู่เนี่ยค่ะ1 ฝักเนี่ยเท่ากับเรากินข้าว2 ทัพพีใช่อย่างที่หมอหนึ่งถือเลยครึ่งฝักเท่ากับเราทานข้าว1 ทัพพีใช่อันนี้คือได้น้ำตาลเท่ากันเลย2 อย่างนี้กินข้าวโพดครึ่งฝักเท่ากับกินข้าว1 ทัพพีเพราะบางทีเนี่ยคนทั่วไปจะไม่คิดถึงว่าข้าวโพดเนี่ยก็คือแป้งก็กินข้าวโพดด้วยข้าวด้วยกินข้าว2 ทัพพีข้าวโพด1 ฝักเท่ากับ4 ทัพพีแล้วใช่ใช่แล้วที่เจอบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีอยากคุมน้ำตาลนะคะก็จะไปทานสลัดแต่ทีเนี้ยสลัดที่เลือกไม่ใช่ผักใบสิก็จะเป็นแบบมันเผือกข้าวโพดอะไรที่เป็นแป้งอะค่ะก็ทำให้ทานกินสลัดแล้วทำไมแบบน้ำตาลไม่ลงอะไรเงี้ยก็ไปเลือกกินกลุ่มแป้งทั้งนั้นเลยโอเคค่ะไปท่านต่อไปนะคะคุณนวลนาถค่ะบอกว่าเป็นเบาหวานเหมือนวันนี้คุยแต่เรื่องเบาหวานเนาะวันนี้เป็นเบาหวานไตระยะ3ค่ะทานน้ำเต้าหู้ได้ป่ะคะน้ำเต้าหู้แบบว่าหวานน้อยค่ะได้ค่ะได้เลยแต่ว่าเป็นน้ำเต้าหู้พูดถึงสิ่งที่เรากังวลก่อนแล้วกันนะคะคือน้ำเต้าหู้เนี่ยโอเคถ้าใส่น้ำตาลเยอะเรากลัวเรื่องของน้ำตาลคุมเบาหวานไม่ได้2ก็คือถ้าในระยะท้ายๆที่จะต้องถูกจำกัดน้
น้ำเต้าหู้ก็เป็นน้ำถ้าทานเยอะๆก็ต้องนับว่าเป็นปริมาณน้ำใน1 วันเหมือนกัน แล้วก็2เนี่ยน้ำเต้าหู้ก็มีโปรตีนเหมือนกัน น้ำเต้าหู้1 แก้วที่ประมาณนม1 กล่องอะค่ะขนาดเท่ากันประมาณนั้นน่ะจะมีโปรตีนเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ 1-2 ช้อนเหมือนกัน อันนี้ก็จะต้องระวังในระยะท้ายๆถ้าจะต้องทานน้ำเต้าหู้แต่ถ้าเป็นแบบ 3A หรือว่าต้นๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ห่วงอะไรมากค่ะ ค่ะโอเคท่านต่อไปนะคะ คุณเจฟฟี่ค่ะ ถามว่าวัคซีนโควิดเนี่ยค่ะ ฉีดแล้วปรากฏว่า GFR ลดลงเนี่ยค่ะพี่อ้อมีความเห็นว่าไงบ้างคะเขา เออ ล่าสุดเขามีพูดเรื่องนี้กันไหมคะพี่ มัน ปัจจัยห ก็ ลายอย่าง ยังมันหลายอย่างนะคะ เพราะว่า1อาจจะกินน้ำน้อยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไปทานอาหารอะไร คือมันยังตอบได้ไม่ชัดเจนการรวบรวมข้อมูลทางเชิงวิชาการก็ยังไม่มากพอนะคะ แต่ถามว่ามันยังขอไม่ฟันธงดีกว่า ก็ให้ไปดูแลตัวเองนะคะ ใช่เพราะหมอก็เจอทั้งสองอย่างนะคะ เจอทั้งฉีดมาเขาก็ไม่มีอะไรฉีดมาค่าไตขึ้นก็มีนี่ในเคสที่ค่าไตขึ้นอย่างที่พี่อ้อบอกเลย ก็คงไม่ได้แบบว่าค่าไตขึ้นนี่ไงเป็นเพราะว่าฉีดวัคซีนมานี่เองอะไรอย่างเงี้ยก็คงบอกตรงนั้นไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าก็มีหลายเคสที่ฉีดมาแล้วไม่เป็นไร แล้วก็เคสที่ฉีดมาแล้วค่า GFR เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แล้วก็พอตรวจซ้ำหลังจากนั้นก็ดีขึ้น แต่ยังเจอเองเนี่ยยังไม่เจอว่าฉีดปุ๊บแล้วแบบค่าไตแย่ลงแล้วแย่ถาวรเลยยังไม่เจอแบบนั้นค่ะ ก็ยังไม่เจอเหมือนกันเลยนะในคลินิก ข้อมูลก็ยังคิดว่ายังบอกไม่ได้ ค่ะ ท่านนี้ไปไหนต่อ แต่ท่านนี้บอกว่า ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ จะทำให้ค่าไตลดลงไหมไตระยะ 4กังวลมากเลยคุณหมอบ่นแน่เลยก็ก็ตอบว่ามีสิทธิ์เลยแหละ ค่ะ อย่างเงี้ยมีสิทธิ์เลยคือการติดเชื้อถ้าติดเชื้อแล้วความรุนแรงพอสมควรเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การทำงานไตแย่ลง ถ้าพูดแบบจริงๆเลยนะหมอก็ต้องตอบแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าพูดแบบให้กำลังใจก็คือว่าก็มีหลายเคสที่แบบว่า ไม่กระทบก็ได้ก็มีและมีแบบว่ากระทบแล้วสุดท้ายก็ได้ค่าไตคืนมาก็เยอะนะคะ ก็ไม่รู้เป็นแบบไหนก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะ กลัวค่าไตแย่หรือกลัวหมอบ่นไม่รู้ เจ้านี้ คงกลัว2อย่างเลยค่ะ โอเคอันนี้นะคะ คุณเนติบอกว่าใช้กระเทียมหัวรีบหัวรีบทำไม กระเทียมกรีดใหญ่ๆ2 หัวกับหอมแดงหัวใหญ่1 หัวปรุงรสชาติอาหารไตรระยะ 3B ครับ โอเคไหมคะ ได้ค่ะได้ คือทั้ง2อย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทานในปริมาณเยอะๆเราห่วงเรื่องโพแทสเซียมแค่นั้นแหละ แต่ว่าทานแค่นี้ไม่มีผลหรอกค่ะ แต่ว่า2อันเนี้ยไม่ได้ทานเยอะแต่ไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าไปทานกลุ่มผักที่สีเข้มๆจัดๆหรือว่าพืชหัวอย่างอื่นเยอะๆก็อาจจะมีผลได้เหมือนกันนะคะ ได้แต่แค่นี้ได้ไหมคะไม่เป็นไร โอเคคุณหมอลงก่อนอันที่นาที38คุณป้าหนูเล็ก ป้าหนูเล็กบอกว่า ป้าหนูเล็กนี่โทษนะคะ คือยังไม่ฟอกไตใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะ ยังไม่ฟอกไต บอกว่า โปไม่เหมาะสม ท่านนี้ถามว่าอายุ70 ปีค่าไตต้องเท่าไหร่ถึงต้องฟอกคะเท่าไหร่คะพี่อ้อมีตัวเลขไหมคะ ก็ถ้าโดยคนไทยส่วนใหญ่ก็จะประมาณน้อยกว่า10อะค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะประมาณ10ปิ่มๆแต่ว่ามีภาวะน้ำท่วมหรือน้ำท่วมปอดหรือน้ำเกินก็อาจจะจำเป็นต้องฟอกเราก็จะดูหลายๆอย่างร่วมกันนะคะ ไม่ว่าดูค่าผลการทำงานของไต แล้วก็ดูอาการของคนไข้นะคะว่าน้ำเกินมากไหมตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาไหมหรือว่ามีค่าโพแทสเซียมในร่างกายมันสูงมากให้ยาแล้วไงก็ไม่ลงก็คือดูทั้ง2อย่างเลยค่ะ ค่ะพี่อ้อบอก10ยังไม่ถึง10บางเคสก็อาจจะต้องฟอกและเช่นเดียวกันบางเคสน้อยกว่า10แต่ว่ายังสามารถที่จะชะลอได้อยู่ก็มี แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องเขาเรียกอาศัยพลังงานความดูแลตัวเองสูงมากนะคะประมาณนั้น ค่ะแล้วเดี๋ยวพูดเรื่องนมให้นิดนึงนะคะ คืออย่างพอระยะท้ายๆอะค่ะ คนที่ทานอาหารไม่ค่อยได้ บางคนก็จะไปเลือกใช้นมทางการแพทย์ ซึ่งในท้องตลาดก็คือมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็จะมียี่ห้อที่สำหรับระยะ
ก่อนฟอกเลือดแล้วก็ระยะหลังฟอกเลือดนะคะที่เราแบบเห็นกันบ่อยๆระยะหลังฟอกเลือดก็จะเป็นตัวแบบเนโปแล้วก็วันไดอะไลท์ที่เห็นบ่อยๆในตลาดทุกวันนี้ก็คือจะเหมาะกับคนไข้หลังการฟอกเลือดมากกว่าเนื่องจากโปรตีนจะสูงนะคะส่วนระยะก่อนฟอกเนี่ยตอนก็จะมีแบบตัววันลีนอลอะค่ะที่โปรตีนจะต่ำหน่อยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ยังไม่ได้ฟอกเลือดมากกว่าเนาะสำหรับคนที่สับสนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนจะใช้นมตัวอื่นนอกเหนือจากนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องดูสัดส่วนและปริมาณอีกทีนึงนะไม่ใช่ใช้ไม่ได้เลย ค่ะโอเคท่านนี้อาจจะขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่าไข่ขาวค่ะเป็นโปรตีนที่มีของเสียน้อยใช่เปล่าคะคือหมายถึงว่าทานไข่ขาวไปแล้วจะมีของเสียน้อยกว่าโปรตีนอื่นหรือเปล่าคะอาจจะมีผลค่ะก็คือในแง่ของมุมมองอย่างเช่นยูริกหรือว่ายูริกนะคะเป็นหลักแล้วก็ฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีผลน้อยต่อการทานกลุ่มเนื้อแดงบางทีเขาน่าจะเรียกว่าไข่ขาวเป็นโปรตีนที่ดีเนื่องจากว่าไม่มีอย่างอื่นมารบกวนเนาะฟอสฟอรัสอย่างเงี้ยค่ะคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยเนาะยูริกอย่างเงี้ยค่ะไม่โดนรบกวนเขาก็เลยเรียกว่าไข่ขาวเป็นโปรตีนที่เหมือนจะมีภาษีดีกว่าโปรตีนไม่มีไขมันฟอสฟอรัสยูริกคือมีไหมมีแต่ว่าน้อยกว่าแน่นอนถ้าเทียบกับเนื้อแดงอื่นๆนะคะก็จะดีกว่าแล้วก็ไข่ขาวเนี่ยราคาถูกปรุงอาหารง่ายบางคนแค่ต้มอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทานเล่นได้แต่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ยาวิเศษกินให้เป็นอาหารเหมือนกันเพราะว่าได้โปรตีนเหมือนกันเนาะโอเคค่ะท่านนี้ถามอะไรนะฟอกไตแล้วเลือดจาง16%สามารถหายได้ไหมขึ้นกับว่าสาเหตุของโลหิตจางของท่านคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้บางเคสอาจจะเหมือนกับว่าโลหิตจางมาตั้งนานแล้วจากการที่ไตทำงานไม่ได้แล้วก็ไม่ได้รับยากระตุ้นเลือดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้บางทีถ้าเกิดต่ำไปเยอะคุณหมอก็อาจจะให้เลือดเลยนะคะถ้าให้เลือดเสร็จแล้วก็ฉีดยากระตุ้นเลือดเสร็จแล้วไม่ได้มีปัจจัยอื่นบางทีก็หายได้ก็คือถือว่าสามารถที่จะควบคุมระดับค่าความเข้มข้นเลือดมาได้นะคะอันนี้ขึ้นกับสาเหตุแต่ยกเว้นถ้าเกิดสาเหตุนั้นสมมุติเฉยๆนะคะมีแบบว่าเม็ดเลือดแดงแตกหรือมีเลือดออกทางเดินอาหารอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไขอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าไอ้เลือดออกทางเดินอาหารเนี่ยค่ะเป็นจากแผลไหมหรือเป็นก้อนเนื้องอกอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นกับสาเหตุที่เป็นนั่นเองว่าจะสามารถหายได้หรือเปล่านะคะอันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านี่คุยแต่กินไม่ได้เนาะท่านนี้ถามงั้นอะไรกินได้บ้างคะนี่นี้ถามอาหารของผู้ป่วยไตกินอะไรได้บ้างคะโอ้กว้างมากเลยกินได้ทุกอย่างเลยค่ะขึ้นอยู่กับผลเลือดจริงๆอยากจะบอกว่าทานได้ทุกอย่างเลยหรือแม้กระทั่งเรารู้อยู่ในใจว่าทานแล้วโอเคอันนี้มีโพแทสเซียมสูงแต่ถ้าถามว่าอยากจริงๆทานได้หายอยากได้ไหมก็ได้อีกแต่ว่าคือทำยังไงให้แบบเกิดความสมดุลอยู่ตรงกลางปรับอาหารตามผลเลือดเราไปในแต่ละครั้งก็ทานได้ทุกอย่างที่พี่อ้อบอกจริงๆแต่ต้องดูที่ผลเลือดของแต่ละบุคคลแล้วก็โรคประจำตัวสภาวะตอนนั้นของเราด้วยว่าเป็นยังไงถึงจะปรับอาหารให้เหมาะสมกับเราได้จริงๆอย่างสมมุติว่าตอนเนี้ยโพแทสเซียมเราสูงเราก็จะต้องดูแล้วว่าอาหารอะไรที่มีผลกับค่าโพแทสเซียมเราผักผลไม้อันไหนที่มันต้องห้ามก็อย่างที่พูดไปสีเข้มๆพืชหัวอะไรที่เป็นดอกเป็นช่อหรือว่าผลไม้อะไรที่แบบเนื้อสีจะจัดเข้มๆหรือว่านมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผลเลือดตอนนั้นมีปัญหากับอะไรเราก็จะไปโฟกัสกับอันนั้นเนาะใช่มันกว้างมากๆจริงๆว่าทานอะไรได้บ้างเนี่ยคือเคยเดินไปในตลาดนะก็คือได้ยินคนพูดบอกเนี่ยถ้ากินตามหมอบอกหมอห้ามนู่นห้ามนี่เขาคงไม่ต้องกินอะไรเลยก็อยากจะหันกลับไปตอบว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ดูผลเลือดเป็นหลักมากกว่าว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วค่อยไปคุมตัวนั้นอาหารนะมันทานได้หลากหลายเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักฉลาดในการที่จะเลือกทานอาหารว่าช่วงนี้เราควรจะทานอะไรทานได้แต่ว่าขอให้เลือกให้เป็นใช่ค่ะแล้วก็ค่ะหลักๆแน่นอนว่าเราก็จะแนะนำอะไรที่เป็นแบบ
อาหารธรรมชาติถูกไหมคะจะเป็นแบบจะเป็นผักจะเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นแบบธรรมชาติไม่ได้ที่ผ่านการแบบแปรรูปหรือทำอะไรให้สำเร็จรูปมาเพราะว่ากระบวนการแปรรูปหรือทำให้สำเร็จรูปมาก็จะใช้สารสังเคราะห์บางอย่างเติมลงไปซึ่งก็จะมีผลกับไตของเราเพิ่มแร่ธาตุตัวฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ยหลักๆอันนี้ก็จะไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นแบบอาหารธรรมชาติผักก็ได้ทุกอย่างแต่ถ้าเกามาก็ต้องไปดูผักอะไรที่เกาควรหลีกเลี่ยงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเนื้อสัตว์ก็ได้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นไข่ขาวเหมือนกันหมูปลาไก่ไข่ได้หมดเลยเพียงแต่เราโอเคพอเป็นเนื้อสัตว์เราอยากได้โปรตีนอ่ะเราไม่อยากได้ไขมันเราก็จะไม่เอาที่มันติดหนังติดมันแค่นั้นเองเนี้ยถ้าทุกอย่างมันกว้างมากจริงค่ะพี่อ้อ อย่างตอนเนี้ยที่เห็นอ่ะที่นิยมกันก็คือผักอบกรอบเคยเห็นไหมคะที่ขายตามท้องตลาดอ่ะใส่ถุงสวยๆสีสันน่ากินมากในความคิดเห็นของแพตตี้คิดว่าถ้าคนไข้โรคไตเรามากินพวกผักอบกรอบพวกเนี้ยจะมีข้อดีข้อเสียยังไงอะคะเอาข้อเสียก่อนแล้วกัน พูดข้อเสียก่อนแล้วกันข้อเสียเนี่ยบางยี่ห้อก็คือเคลือบน้ำตาลมาด้วยฉะนั้นก็จะได้น้ำตาลส่วนเกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผักที่นำมาอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่แบบเนื้อแข็งอย่างเช่นแครอทหรือว่าเป็นพวกหัวพืชอะไรเงี้ยผสมมาด้วยฉะนั้นค่าโพแทสเซียมก็จะสูงอยู่แล้วแล้วยิ่งพอทำให้อบแห้งอะค่ะไซส์ก่อนที่อบอาจจะเท่านี้แต่พออบแล้วเหลือเท่านี้หมายความว่าปริมาณแร่ธาตุมันก็จะเยอะจากขนาดจริงๆฉะนั้นแร่ธาตุที่ได้มาเนี่ยก็จะเยอะกว่าการกินผักที่มันสดๆแล้วผักสดอะเรายังเอาไปต้มไปลวกน้ำออกได้อันนี้อบแห้งมาแร่ธาตุก็จะยังอยู่แล้วทีนี้อบแห้งเนี่ยผ่านความร้อนวิตามินบางตัวที่เราต้องการจากในผักผลไม้อะมันก็จะไม่อยู่ละเพราะมันทนความร้อนไม่ได้แต่ว่าข้อดีถามว่ายังได้ใยอาหารเหมือนเดิมไหมก็ยังได้อยู่แล้วก็ได้แคลอรี่แต่ในนอนก็ยังแคลอรี่ก็ยังได้อยู่โอเคค่ะก็เห็นไหมพอจบด้วยคำถามว่าแบบอาหารอะไรกินได้บ้างซิไม่มีใครยอมกันเลย ก็ทำได้หลายอย่างใช่เพราะว่าตัวเองก็บ่อยเหมือนกันที่แบบว่าคนไข้จะท้อใจเนาะฟังแล้วก็แบบอันนู้นก็ห้ามนี่ก็ห้ามไปหมดเลยจริงๆจะตอบว่ากินไปเลยค่ะกินได้หลายอย่างแต่ว่าอย่างที่พี่อ้อบอกแหละกินแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวนู้นของเราห้ามนะแต่ลอกข้อสอบกันไม่ได้เนาะแม้กระทั่งคนเดียวกันเนี่ยตรวจเลือดมา 2-3 รอบไม่เหมือนกันก็ยังต้องเปลี่ยนอาหารเลยปรับเปลี่ยนกันไปหมอนะตรวจคนไข้นะวันแรกคนไข้มาโรงพยาบาลสั่งอาหารอย่างนึงแล้วก็พอวันจะกลับบ้านอ่ะปรึกษาไปก็อาจจะเปลี่ยนอาหารอีกนะก็เป็นอีกแบบนึงห่างกันไม่กี่วันเองก็ต้องเปลี่ยนก็แล้วแต่ขึ้นกับสถานการณ์ของท่านแล้วก็ความรู้ยิ่งรู้เยอะขนาดไหนละเอียดขนาดไหนท่านก็จะพลิกแพลงได้เองแหละบางทีมาแล้วใจร้อนแบบหมอบอกมาเลย1 2 3 4 5ประโยคก็จะได้แค่นั้นแหละค่ะสุดท้ายท่านก็จะปรับเปลี่ยนไม่เป็นนะคะสุดท้ายต้องฟังนานๆเนี่ยนะคะฟัง channel เราฟังไปเรื่อยๆความรู้เยอะจริงๆแล้วก็ถ้าฟังไปเรื่อยๆจะได้องค์ความรู้แล้วก็ฟังแรกๆจะหนักสมองเยอะไปหมดเลยโอ๊ยพูดอะไรมีแต่คำวิชาการเยอะไปหมดเลยฟังไปเรื่อยๆจะเหมือนกับรู้แล้วแหละก็ฟังเบาๆแล้วหลังจะเบาๆไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะก็ท่านใดยังไม่ได้แอดไลน์นะคะพิมพ์แอดไซน์นี่นะคะดรหนิง DOCTORING นะคะฝากคำถามไว้ก่อนที่ Line Official นะคะเดี๋ยวหมอกับทีมจะมาตอบวันอาทิตย์นี่แหละค่ะประมาณบ่าย 2นะคะขออภัยบางทีช้าหน่อยนะคะหาห้องในการไลฟ์มากเลยอ่ะเนี่ยเพราะว่าอันนี้โชคดีมากเลยค่ะใช่แล้วก็เสียงไม่ดังเพราะว่านั่งตรวจผู้ป่วยนอกเนี่ยค่ะเสียงตุ้งตลอดเลยค่ะก็วันนี้อาจจะลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่อ้อขอบคุณแพทมากนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะพี่อ้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ